โอ้โหเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ย เป็นฝูงเป็นร้อย เป็นร้อยอ่ะ ดูตัวเล็กก็มีน่ะ อันนี้ใกล้กว่าโอ้ตัวเล็ก เล็กตรงไหนโอ้โหมีชุดอื่นอีกอะ มีข้างหลังอีก